สวัสดีครับวันนี้ก็จะมารีวิวสายเสียงยนต์การเกษตรเจ้าพายุนะครับตัวนี้ตัว22คันนี้จะขายนะครับขาย590,000ต่อรองได้นิดหน่อยครับรถพร้อมใช้งานเลยครับปากคอใหม่โซ่ยังหนาได้แท็กใหม่ครับเลยดีทุกตัวปั๊มเช็คแล้วครับตัวนี้พร้อมโรงงานเกี่ยวได้เลยตอนนี้รถก็ทำงานอยู่ครับที่จะขายเพราะว่าคนขับยากครับเครื่อง JO8C ตัวเดือน12,023เครื่องยังดีอยู่ครับเครื่องกำลังแรงดีอยู่เครื่องเดิมโรงงานเทอร์โบครับเทอร์โบใหญ่ระบบดีครับสมบูรณ์เช็คพร้อมเกี่ยวหน้าปังสบายครับหน้าปีก็เกี่ยวสบายเกี่ยวคล่องครับไม่เคยมีปัญหาปากคอใหม่เดี๋ยวจะรีวิวระบบการทำงานให้ดูนะครับระบบดีทุกอย่างครับใช้งานได้หมดไปถึงโรงงานเกี่ยวได้เลยครับเติมน้ำมันเกี่ยวได้เลย
ถ้าสนใจติดต่อครับ0830948620ครับก็จบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ